เมื่อหลายปีก่อนระหว่างที่ผมขับรถไปต่างจังหวัดเพื่อไปร่วมงานศพของอดีตเจ้าวาดท่านหนึ่งตามคำชี้ชวนของญาติผู้ใหญ่ซึ่งผมได้ชักชวนญาติธรรมที่ฝึกมโนยิทธิให้ร่วมเดินทางไปด้วยเธอนิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะตอบปฏิเสธเธอให้เหตุผลว่าไม่สามารถไปกราบพระรูปนี้ได้เพราะท่านบวชแต่ไม่มีสภาพความเป็นพระและเห็นว่าในขณะนี้ท่านกำลังใช้กรรมอยู่ในนรกขุมใหญ่ที่เรียกว่าอเวจีมหานรกด้วยเหตุของการติดหนี้สงฆ์ในระหว่างที่บวชเป็นพระภิกษุสภาพที่เห็นในเมืองนรกท่านไม่ได้แต่งกายเป็นพระภิกษุและอธิบายถึงรูปลักษณะของท่านก่อนที่จะบวชถึงผิวพรรณรูปร่างหน้าตาเส้นผมทั้งที่เธอไม่เคยเห็นหรือรู้จักเจ้าวาดองค์นี้มาก่อนแต่กลับบอกถึงรูปร่างลักษณะทุกอย่างได้ถูกต้องตรงทั้งหมดระหว่างที่ขับรถไปก็นั่งพิจารณาเรื่องนี้ไปอะไรหนอเป็นเหตุให้คนเราตกนรกพลันก็นึกไปถึงคำสอนขององค์หลวงพ่อฤาษีที่ว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขาตายด้วยจิตที่เศร้าหมองไปทุกขติเป็นเพราะจิตของคนเรานี่เองเป็นบ่อเกิดหรือเป็นต้นเหตุของการพูดหรือการกระทำใดๆถ้าจิตมีความคิดเห็นดีการพูดและการกระทำก็จะดีไปด้วยที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิในทางกลับกันถ้าจิตมีความคิดเห็นไม่ดีหรือจิตคิดชั่วการพูดและการกระทำก็จะชั่วไปด้วยหรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิคำว่าทิฏฐิแปลว่าความเห็นหรือการเห็นของจิตถ้าจิตของเรามีความรู้ความเข้าใจโลกตามที่เป็นจริงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิหรือการเห็นถูกต้องในทางตรงกันข้ามถ้าจิตของเราเห็นผิดจากความเป็นจริงหรือผิดจากทำนองครองธรรมเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิในความเห็นผิด3อย่างประกอบไปด้วย 1. อากาลิยะทิฏฐิเห็นว่าการกระทำไม่ว่าทำชั่วหรือทำดีไม่มีผล 2. อเหตุกทิฏฐิเห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่มีเหตุปัจจัย 3. นัตถิกทิฏฐิความเห็นผิดว่าไม่มีได้แก่เห็นว่าการให้ทานไม่มีผล 2. เห็นว่าการกราบไหว้บูชาไม่มีผล 3. เห็นว่าการบวงสรวงไม่มีผล 4. เห็นว่าผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มีผล 5. เห็นว่าโลกนี้ไม่มี 6. เห็นว่าโลกหน้าหรือชีวิตหลังความตายไม่มี 7. เห็นผิดว่ามารดาไม่มีคุณจึงไม่ต้องทดแทนพระคุณ 8. มีความเห็นผิดว่าบิดาไม่มีคุณจึงไม่ต้องสนองคุณใดๆให้แก่ท่าน 9. มีความเห็นผิดว่าสัตว์ที่เกิดผุดขึ้นไม่มีไม่ว่าจะเป็นเทวดาสัตว์นรกเปรตอสุรกายไม่มีอยู่จริง 10. มีความเห็นผิดว่าสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าโดยปัญญาอันยิ่งแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งก็ไม่มีในโลกไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกไม่มีอยู่จริงจะเห็นได้ว่าตัวมิจฉาทิฏฐินี่เองที่ลากจูงผู้คนจำนวนมหาศาลไปสู่เมืองนรกส่วนปัจจัยที่ก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิมีอยู่2 อย่างประการแรกปรโตโคสะคือการโฆษณาแต่บุคคลอื่นเสียงจากผู้อื่นฟังคำบอกเล่าชักจูงจากผู้อื่นเมื่อเขาชักจูงให้เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือมีความเห็นผิดก็ฝังไว้ในจิตและเชื่อไปตามนั้นประการที่2อโยนิโสมนสิการคือการทำในใจโดยไม่แยบคายการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาความไม่รู้จักคิดการปล่อยให้อวิชชาครอบงำตรงกันข้ามกับคำว่าโยนิโสมนสิการ
จะเห็นได้ว่าความเป็นมิจฉาทิฐินั้นเกิดขึ้นได้ทั้งจากบุคคลภายนอกและตัวเราเองอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมการเป็นมิจฉาทิฐิหรือมีความเห็นผิดจึงต้องไปนรกหากเราพิจารณาโดยแยบคายแล้วจะเห็นว่าทุกหัวข้อของความเห็นผิดย่อมส่งผลต่อการพูดและการกระทำไปในทางที่ผิดเช่นเมื่อจิตคิดว่าการให้ทานไม่มีผลจึงไม่เคยให้ทานหรือสงเคราะห์แก่ผู้อื่นจิตใจจึงหยาบกระด้างขาดความเมตตาผู้ที่ขาดเมตตาจึงไม่สามารถให้ทานได้เพราะการจะให้ทานได้ต้องเริ่มต้นจากจิตมีเมตตาก่อนเมื่อมีทรัพย์แต่ไม่เคยให้ทานการสะสมในทรัพย์จึงมีเพิ่มขึ้นความโลภจึงก่อให้เกิดขึ้นในจิตและมุ่งแสวงหาให้มีทรัพย์เพิ่มมากขึ้นและจิตที่ขาดเมตตานั้นย่อมทำชั่วได้ทุกทางเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเมื่อความเป็นมิจฉาทิฐินี้เกาะกินอยู่ในดวงจิตไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเมื่อจิตเกาะอยู่ในทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของเราบ้านก็ของเรารถยนต์ก็ของเราทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างล้วนเป็นของเราอาการในลักษณะนี้เรียกว่าจิตมีความเศร้าหมองและเมื่อตายลงในขณะที่จิตเศร้าหมองย่อมไปสู่ทุกขติภูมิจะเห็นได้ว่าความเป็นมิจฉาทิฐินี้เมื่อมีความเห็นผิดเข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งใน10 ข้อนี้ล้วนเป็นปัจจัยให้ท้ายที่สุดมีทุกขติภูมิเป็นที่ไปด้วยเหตุที่ความคิดของคนเราเป็นบ่อเกิดหรือเป็นต้นเหตุของการพูดการกระทำจึงจำเป็นต้องฝึกจิตให้มีสัมมาทิฏฐิโดยเริ่มจากการฝึกรักษาศีล 5ให้บริสุทธิ์ฝึกเจริญสมาธิเพื่อระงับนิวรณ์ 5หรืออารมณ์ชั่วของจิตและสุดท้ายฝึกเจริญปัญญาด้วยความรู้อันเกิดจากการปฏิบัติจนมีความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างท่องแท้ตามความเป็นจริงทั้งนี้เพื่อตั้งจิตของเราให้อยู่ในสัมมาทิฏฐิตลอดเวลาเมื่อผมขับรถมาถึงหมู่บ้านที่มีงานศพพระผมก็เริ่มตรวจสอบข้อมูลด้วยการถามญาติผู้ใหญ่ถึงประวัติความเป็นมาของเจ้าอาวาสที่มรณภาพก่อนที่ท่านจะมาบวชท่านมีอาชีพเป็นนักดื่มคือมีอาการเมาสุราทุกวันจนเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านญาติจึงพามาบวชเพื่อต้องการให้เลิกสุราและต่อมาในภายหลังก็ผลักดันขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเวลาผ่านมาอีกหลายปีท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์และอดีตท่านเจ้าอาวาสนี้ได้นำเงินของทางวัดซึ่งเป็นเงินของสงฆ์นำมาใช้ในการจัดงานฉลองการเลื่อนสมณศักดิ์ในครั้งนี้หลังจากงานเลี้ยงฉลองท่านก็เกิดอาการเจ็บป่วยอย่างหนักรักษาตัวมาเป็นเวลาหลายปีร่างกายสู้ผอมไม่มีแรงจนเป็นผู้ป่วยติดเตียงในช่วงนาทีท้ายๆของชีวิตท่านมีอาการกระสับกระส่ายด้วยความหวาดกลัวมีความรู้สึกว่ามีมวลความร้อนมหาศาลกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ตัวในวินาทีสุดท้ายท่านร้องสุดเสียงว่าร้อนทนไม่ไหวแล้วพร้อมกับสะบัดจีวรที่ห่อหุ้มร่างกายหลุดออกจากร่างและสิ้นใจอย่างน่าเวทนาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านสวัสดี